วันที่26นี้ก็ดูด้านหนึ่ง24 23 24แล้ว5 26กับ14คู่เก็บซื้อแยกเก็บเราเป็นตอนบ่ายก่อนแล้วก็งานที่ทำในช่องทางเราก็เรียกข้างนอกไปเพราะว่า